ค่ะตอนนี้ ตอนนี้นะคะตาลกับอาจารย์นะคะก็ได้มาอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านที่ทำแคนโดยปราชญ์ชาวบ้านชื่อว่าคุณพ่อนุชนะคะการันตีโดยการรับรางวัลปราชญ์ชาวบ้านจากสมเด็จพระเทพนะคะก็มีรางวัลมาการันตีแล้วนะคะในบ้านหลังนี้นะอันนี้เป็นคุณพ่อนุชค่ะแล้วก็เป็นคุณพ่อบนเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะเพื่อนกันที่จริงบ้านพ่อบนนะหลังนี้พ่อนุชจะมาทำตรงนี้เป็นประจำทุกวันเนี่ยตรงนี้ค่ะนักท่องเที่ยวมาก็จะแวะนี้ก่อนค่ะก็เรียกได้ว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านทำแคนอันนี้แคนใหญ่ใช่ไหมคะแคนใหญ่เขาเรียกว่าแคนเท่าไหร่คะนี่แคน8ใช่ไหมคะวันหนึ่งพ่อทำได้วันละกี่อันนะคะไม่ได้2 วัน2 วันถึงจะได้อันนึงเหรอแล้วไม้อาจารย์คะไม้อันนี้ใช้ไม้ชนิดเดียวกันกับที่ทำโบใช่ครับไม้ไผ่แคนจากสปป.ลาวเช่นเดียวกันซึ่งอันนี้อ่ะเราก็จะเป็นแบบยาวมาเลยทีนี้เวลาที่มันมีปล้องแบบนี้ค่ะก็เจาะทะลุผ่านเจาะทะลุด้วยเหล็กซีเหล็กซีเหมือนกับยาที่กลมทะลุท่อเมื่อกี้นี่แหละได้ไม้มาสดๆพ่อก็ตัดเขาไฟให้แดงขนาดที่จะเอาขนาดไหนขนาดนั้นก็ตัดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขนาดที่ปกติมาตรฐานเลยใช่ไหมมาตรฐาน TA มาตรฐานอันนี้คือกิโลตีจ้ะหนูอยากให้พ่อทั้ง2 คนเล่าให้ฟังหน่อยว่ากว่าจะได้มาเป็นแคน1 ตัวเรามีวิธีการยังไงบ้างอะพอได้ไม้มาปุ๊บเราทำยังไงกับมันบ้างเราได้ไม้มาแล้วเรามาตัดขนาดทะลุเอาไปเหล็กซีทะลุเพื่อที่ให้มันเป็นรูใช่ไหมมาดัดไปให้ตรงตอนได้มามันไม่ตรงไม่ตรงต้องดัดให้ตรงต้องมีเตาไฟด้วยนะครับเพื่อที่เราจะอังอย่างนี้แล้วก็ดัดไปเรื่อยๆอันนี้เราก็ดัดไปด้วยพอดัดเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อคะดัดแล้วซีแล้วปุ๊บทำไงต่อคะล้างแล้วก็ขัดใช่ไหมครับกระดาษทรายใช้เบอร์ไหนพ่อนุชกระดาษทรายเลยเบอร์ไหนเบอร์60 20เบอร์60 20ครับมันจะมีแบบหยาบแบบละเอียดแล้วก็มาทำเต้าพ่อบนกำลังทำอยู่เต้าไม้อะไรพ่อบนนี่ไม่ดูนะครับไม้ประดู่ถ้าไม้รักใหญ่มันก็จะสีเข้มสีแดงกุดักอะไม้รักใหญ่มันกับพ่อนุชอยู่ครับไม่รักอันนี้คือจะเอามาทำเต้าครับเราก็คือได้ไม้ไซส์ใหญ่ก็ทำเป็นรูปแบบนี้แล้วเราก็เอามาครอบใส่ไว้ในแคนคือเราต้องวัดขนาดก่อนใช่ไหมคะเราต้องวัดขนาดก่อนขึ้นอยู่กับแคนว่าแคน8หรือแคนอะไรแสดงว่าเราต้องได้ตัวไม้แคนตรงนี้ก่อนเราถึงจะมาทำตาเนาะขาดให้ไม่มีเสี้ยนให้สวยงามแล้วไงต่อคะทีนี้ต้องเอาไม่เสียอย่างครูบาเขาเจาะใส่ลิ้นนะครับใส่ลิ้นตรงไหนคะเนี่ยลิ้นอยู่ทางเนี่ยครับมันจะอยู่นะครับลิ้นอยู่ในเต้าอ๋อหมายความว่าที่พ่อเจาะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพ่อก็จะใส่ลิ้นเข้าไปแล้วก็เอาเต้าที่จะไม่ให้เสียงมันลอดออกมาใช่ไหมคะเสียงมันจะดังแน่นเสียงดีแน่นทีนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บเราต้องมีการทดลองไหมทดสอบเสียงไหมทดลองเทสเสียงต้องเทสเสียงเทสด้วยหูเราเนี่ยมีเครื่องไหมคะมีพอนุ่นมีไหมเอาให้ดูด้วยทุนแรงแต่ก่อนไม่มีเครื่องแต่ก่อนมีแต่เทียบเอามาเป็นคู่ใช่ไหมพ่อบนต้อง2 อันแนบกันแล้วก็มาเป่าคู่กันเครื่องนี้กี่ปีแล้วนี่พ่อโอ้ยหลายปีผมเล่นวัดเสียงของเล่นว่ะพ่อเทียบให้หนูดูหน่อยสิเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเดี๋ยวนี้เลยพ่อเป่าแคนเก่งไหมโบเก่งพ่อผมจะแต่ก็ได้อยู่จับเก่งอยู่เนาะมันก็เหมือนกันครับเดี๋ยวดูขออนุญาตให้กล้องเห็นนะคะการเทสเทียบตัวโน้ตใช่ไหมคะให้มันเข้ากับเสียงดนตรีสากลเราชอบเสียงอะไรเสียง P A P G C P F G อะไรมีหมดจ้ะทีนี้สมมุตินะถ้าเกิดว่าเทียบเสียงแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหาต้องรื้อใหม่ต้องรื้อไม่ใช่รื้อต้องเอาออกก่อนแค่
ต้องประกอบกับเสียงนั่นนี่เจ็ดจึงค่อย อ๋อ เข้าได้ ให้มันได้ที่ก่อน ให้ได้ก่อนได้ เทียบ เสียง ให้ หมด ได้ ให้มัน ให้ได้ เข้ากันได้ เสียงหมดแล้ว ครบก่อนจึงเอาเข้าไปอยู่ในเต้า โอเค ก็จะได้ไม่ต้องแก้ ใช่ ทาง ไม่ ใช่ไหม ได้ คะ ถ้านั้นก็ที่สูตรเราน่ะชันลงเราก็จะเสียนะโอ้โหเข้า ใช่ไหมคะ ก็คือหมายความว่ามันก็จะอาจจะใช้ไม่ได้ เออ มันจะกับปิดกับบอยมันไม่เหนียวนะ จะเข้าทำลายใส่ลายมันบอก โบไซครับ บ่ใส่ ขั้นเขาเป็นไซไล่ก็ต้องใส่ยูโน่ อืม ยูโน่ทำสำเร็จ ทำสำเร็จแล้วใช่ไหม ทำสำเร็จแล้ว โอเค ลาย จะ ถ้าจะลวนลายต้องลูกค้าเขาสั่งก็จะทำก่อนจึงจะเอามาเข้าในเต้าได้จะมาทำหลังไม่ได้